ผมครับพายุโนรูเดี๋ยวพูดถึงตัวนี้เขาอยู่แถวยโสธรนะยโสธรเดี๋ยวนะครับพื้นที่ที่เป็นห่วงอยากนำเรียนว่าในช่วงของแม่น้ำชีมูลเองก็ถือว่าเป็นลุ่มน้ำที่ใหญ่นะครับของภาคอีสานก็กินสัก2 ใน 3ของพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับก่อนที่พายุโนรูเขาจะมาเนี่ยครับในพื้นที่ของน้ำชีมูลก็อ่วมก็มีน้ำเต็มอยู่แล้วนะนะครับก็เนื่องจากว่าช่วงเดือนสิงหากันยาเนี่ยครับมีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ตั้ง 4-5 ครั้งด้วยกันหรือทั้งอิทธิพลของพายุมู่หลานประมาณเนี่ยครับที่ดึงเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้าให้เกิดฝนตกตรงเนี้ยก็ตกให้แม่น้ำชีมูลของเราเนี่ยครับก็มีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มต่ำเห็นได้ชัดนะครับเดินไปตั้งแต่ชัยภูมิเองขอนแก่นก็ตามลงมาถึง101 ยโสถึงรอยจุดเชื่อมโยงระหว่างแม่น้ำชีกับมูลที่จังหวัดอุบลอันนี้น้ำท่วมขังหรือกระทั่งช่วงของแม่น้ำมูลเองตั้งแต่พิมายครับแล้วก็นครราชสีมาตัวจักราลแล้วก็ทั้งสตึกบุรีรัมย์หรือกระทั่งที่ท่าตูมสุรินทร์ก็เกิดน้ำท่วมขังในที่ลุ่มต่ำหรือกระทั่งสาขาของแม่น้ำมูลอย่างเช่นห้วยทับทันนะครับห้วยสำราญเนี่ยตอนนี้ก็มีน้ำท่วมนะครับก่อนที่โนรูจะมาที่โนรูมาเนี่ยครับก็เข้ามาจากท้ายน้ำนะครับขึ้นไปสู่ต้นน้ำก็มาซ้ำมาเติมในจุดที่เรามีน้ำอยู่แล้วนั่นเองจากการตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นของระดับน้ำต่างๆนะครับก่อนที่พายุจะเข้ามาก็มีสูงขึ้นนะครับจากที่สถานีวัดน้ำประมาณ20 เซนบางจุดก็ประมาณ1 เมตรบางจุดก็ประมาณ60 เซนแล้วแต่สภาพของพื้นที่ประเทศครับส่วนอ่างเก็บน้ำเองเราติดตามนะครับก่อนที่พายุจะเข้านะครับดูเมื่อเช้านี้ก็มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าระดับเพิ่มขึ้นมาสัก30-40 เซนนะครับที่เมื่อวานนี้นะครับแต่กำลังควบคุมหรือมีการพร่องระบายน้ำอยู่ในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางครับครับผมเที่ยวนี้เนี่ยโนรูเนี่ยจะสามารถเติมอ่างเก็บน้ำในอีสานเนี่ยได้เยอะขึ้นไหมได้จะเต็มไหมคือปกติอ่างตอนนี้ครับที่ผมนำเรียนว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านนะครับ4-5 อ่างขนาดกลางส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสัก80-90%นะครับเกือบเต็มแล้วต้องมีการพร่องน้ำนะครับแต่สิ่งที่เราสบายใจคือว่าเราเหลือประมาณไม่กี่วันก็จะสิ้นสุดฤดูฝนในเขตภาคอีสานและภาคกลางภาคเหนือเราละตัวคาดหมายการว่าฤดูฝนก็จะหมดประมาณกลางเดือนตุลาครับก็คงอีกไม่กี่วันใช่ไหมครับตรงนี้พอโนรูผ่านตรงนี้เราต้องประเมินว่าน้ำที่อยู่ในทุ่งเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่เพื่อจะกักเก็บน้ำในลำน้ำชีกับมูลไว้ใช้ในช่วงดูแลครับไม่ใช่แค่พร่องน้ำออกมาแต่จะต้องเตรียมเก็บน้ำด้วยใช่ไหมฮะถูกต้องครับเราจัดการคือตามที่ทางกนช.หรือท่านรองนายกพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณได้สั่งการไว้ว่าไม่ใช่จัดการระบายทั้งหมดต้องกักต้องใช้ในช่วงดูแล6 เดือนด้วยพร้อมกับเผื่อไว้อีก3 เดือนในช่วงเดือนมิถุนายนกรกฎาคมแล้วก็พฤษภาคมกรกฎาคมในปี66ด้วยครับตรงนี้ครับน้ำมันจะมากขนาดไหนครับอยากให้ท่านรองพูดให้เห็นภาพนิดนึงนะฮะหมายความว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในลำน้ำชีมูลอย่างนี้นะครับลำน้ำชีนะครับต้นลำน้ำนะครับอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิยาวของน้ำชีเองนะครับประมาณ 1,030 กิโลเมตรที่ประจวบมูลตอนนี้ปริมาณน้ำก็เต็มลำชีทั้งหมดนะครับเต็มหมดเลยนะเขื่อนต่างๆเขื่อนเนี่ยเราจะมีเขื่อนระบายน้ำลำชีอยู่6 แห่งด้วยกันนะครับแต่ต้นน้ำมาต้องมีเขื่อนชนบทนะครับเขื่อนมหาสารเขื่อนวังยางเขื่อน101โดยทั้งมาเขื่อนยโสจนถึงเขื่อนสุดท้ายน้ำชีคือเขื่อนธาตุน้อยตอนนี้การบริหารจัดการเรายกบานระบายขึ้นทั้งหมดเลยต้องการระบายน้ำแขวนบานเลยครับตรงนี้ครับส่วนในของเขื่อนกักเก็บน้ำเองก็เขื่อนอุบลรัฐนะครับเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำเป็นสาขาของลำน้ำชีคืออยู่ในกั้นลำน้ำพองก็มีการพร่องระบายน้ำไว้อย่างไรก็ตามนะครับที่ฤดูฝนเนี่ยปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหรือเขื่อนใหญ่แล้วก็ต้องไม่น้อยกว่า 80-90% เพื่อใช้ในฤดูแล้งตรงนี้นะครับแต่เขื่อนระบายน้ำผมนำเรียนไป6 แห่งเนี้ยแต่ปุ๊บจะใกล้ติดเส้นสุดฤดูฝนมันก็ทำการหลีบานระบายทันทีเพื่อจะกักครับส่วนของลำน้ำมูลเองก็จะมีเขื่อนขนาดใหญ่ที่กักเก็บน้ำอยู่ตอนบนไม่ว่าเป็นเขื่อนลำตะคองนะครับเขื่อนลำพะเพิงเขื่อนลำแซะนะครับหรือมูลบนก็มีความจุไม่น้อยกว่า 80% ตัวนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็มีการพร่องน้ำตามเกณฑ์
การกักเก็บน้ำส่วนเขื่อนระบายน้ำจะมีเขื่อนราศีถลายนะครับพนาแล้วก็เขื่อนสุดท้ายคือเขื่อนปากมูลตอนนี้3เขื่อนหลักของเราก็มีการแขวนบาระบายทั้งหมดเพื่อเร่งระบายน้ำยกสุดเลยนะครับพอใกล้สิ้นสุดก็จะมีการหลีบานลงตรงนี้นะครับตรงนี้ว่าการระบายน้ำเป็นอย่างไรน้ำโขงเองครับก็มีเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีฝนตกที่ไปที่สปป.ลาวนะครับทำให้น้ำโขงยกตัวสูงขึ้นก็ทำให้มีการอุปสรรคต่อการระบายน้ำเล็กน้อยครับพอน้ำมูลจะลงแต่น้ำโขงก็ขึ้นมาอีกนะฮะถูกต้องนะฮะตรงนี้การระบายน้ำมูลเนี่ยต่อวันนะฮะวันนี้นะครับระบายมัน419 ล้านลูกบาศก์เมตรครับว่าครึ่งหนึ่งของเขื่อนป่าสักนะครับพูดง่ายโขงนะครับไอ้ส่วนน้ำส่วนเกินตรงนี้ต้องระบายทิ้งอย่างเดียวนะครับครับโนรูเนี่ยนะฮะจะมีอิทธิพลต่อเนื่องกันไปอีกสักกี่วันนะครับท่านครับครับการติดตามนะครับของกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะหมดประมาณทุกวันที่30นะครับพรุ่งนี้ออกไปทางจังหวัดตากกำแพงเพชรครับนี่ก็จะผ่านของภาคกลางเองทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตรียมรองรับไว้แล้วมีการพ่องน้ำไว้รองรับนะครับปิงวังยมน่านแล้วจะใช้เขื่อนพญาในพ่องน้ำเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจะรองรับฝนที่ตกจากตัวดีเพรสชันของโนรูครับถ้าเทียบปริมาณของน้ำที่มีอยู่ตอนนี้กับน้ำเมื่อปีที่แล้วนี่พอๆกันไหมฮะหรือปีนี้มากน้อยกว่ายังไงหมายถึงว่าในเขื่อนกักเก็บน้ำใช่ไหมครับทั้งในเขื่อนในทุ่งด้วยครับท่านก็พูดถึงว่าในปีนี้เองนะครับถ้าเทียบในเขื่อนกักเก็บน้ำก่อนนะครับก็มีเขื่อนขนาดใหญ่อยู่35แห่งทั่วประเทศของเราครับเขื่อนขนาดกลางที่มีความจุมากกว่า2ล้านแต่น้อยกว่า100ล้านเนี่ยประมาณ112แห่งนะครับทั้งหมดก็447แห่งเรามีน้ำตอนนี้อยู่ 56,200 ล้านลูกบาศก์เมตรประมาณ 4% นะครับมากกว่าปีที่แล้วนะครับมากกว่าปีที่แล้ว700 ล้านลูกบาศก์เมตรครับดีกว่าปีแล้วสภาพลำน้ำก็เช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากว่าฝนปีนี้นะครับดีกว่าปีที่แล้วนะครับมองไปไกลๆก็ดูเหมือนว่าหน้าแล้งก็พอจะได้มีน้ำใช้นะแต่ด้านการเกษตรแต่ว่ามองปัจจุบันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องของภาวะน้ำท่วมกันอยู่เหมือนกันนะฮะครับคือเรื่องของน้ำท่วมนะครับต้องมองว่าการเกี่ยวกับเรื่องของประเทศเราอยู่ในเขตโซนร้อนอยู่เขตศูนย์สูตรนะครับความผลวิกาศมีสูงนะครับหมายถึงว่าปรากฏการณ์ต่างๆปีนี้จะเป็นปรากฏการณ์ลานิญาอ่อนจะถือประมาณปลายปีมันธันวาจะตกเยอะนะครับตรงนี้ก็คือเราจะจัดการเขาอย่างไรนะครับที่มันอยู่ให้มันสมดุลแต่เนื่องจากว่ามันตกท้ายเขื่อนแล้วก็ต้องการระบายนะครับเราก็จะเก็บก็ต่อเมื่อใกล้ๆที่ฤดูฝนปุ๊บเราศึกษาปุ๊บก็จะลดบาระบายลงเพื่อใช้ดูแลเพราะตรงนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลเลยว่าการจัดการต้องให้สมดุลกันไม่ใช่ว่าเราระบายทั้งหมดนะครับต้องเก็บกักเอาไว้สำหรับให้พี่น้องประชาชนเกษตรกรไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้ง6 เดือนบวกเป็น3 เดือนเพื่อสำรองน้ำไว้ในช่วงฤดูฝนหน้าด้วยนะครับโนรูจะไปก็ประมาณสัก30นะฮะตอนนี้มันจะมีลูกอื่นๆที่จ่อมาอีกไหมฮะครับลูกอื่นเองก็ต้องคอยติดตามนะครับจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่ก็จะมีแผนที่อากาศอยู่จากการสังเกตจากตัวภาพถ่ายทางแผนที่ภาพถ่ายแผนที่อากาศเองครับก็จะไม่มีปรากฏจะมีพายุตัวหนึ่งก็คืออยู่ทางแปซิฟิกแต่ทิศทางไปทางเหนืออย่างไรพวกนี้คงไม่มาที่ประเทศไทยนะครับก็ต้องคอยดูว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้หรือเปล่านี่ถ้ามีโดยปกติในช่วงนี้แล้วก็น่าจะสู่ทางทิศทางภาคใต้นะครับของประเทศเราเนื่องจากว่าในช่วงของนี้ในช่วงกลางเดือนตุลาคมต้นไปก็ถือว่ามันหมดฝนเนี้ยเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาก็จะไล่รอบตรงนี้ลงไปสู่ภาคใต้นะครับฝนก็จะลงใต้ไปนะฮะถูกต้องครับไปถึงประมาณปลายเดือนมกราก็จะจบฤดูฝนของประเทศเรานะครับครับก็ลุ้นกันนะฮะต้องติดตามว่าลูกใหม่จะมาอีกหรือเปล่านะครับท่านครับการระบายน้ำในพื้นที่อย่างอุบลเนี่ยนะฮะซึ่งน้ำค่อนข้างสูงพอสมควรกรมชลมีการไปออกแบบการระบายน้ำไอ้จุดที่หนักๆยังไงบ้างอะฮะครับอย่างนี้ว่าในพื้นภาคอีสานเองที่นำเรียนว่าชีมูลนะครับทางออกทางเดียวเลยครับก็ออกทางที่ปากมูลออกประตูเดียวที่ปากมูลเพราะตรงนี้เองนะครับทางกรมชลประทานเองนะครับก็ถือว่าเป็นหน่วยงานปฏิบัติก็มีประสานงานกับทางจังหวัดโดยมีทางสธนช.นะครับเขาเรียกเป็นหน่วยงานกำกับดูแลสำนักงานทรัพยากรแห่งชาตินะครับมีกสท.ผู้กำกับดูแลแล้วก็มีการนะครับประชุมกันอย่างต่อเนื่องมีการตั้งศูนย์ส่วนหน้าอยู่ที่สำนักงานชลประทานที่7จังหวัดอุบลนะครับมีการสั่งการต่างๆ
ในการเร่งการระบายน้ำนะครับ เพื่อเร่งให้ไวคือเราการไปติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะครับ บริเวณสะพานพิบูลมังสาหารตรงนี้นะครับ เพื่อจะผลักดันน้ำออกไปลงแม่น้ำโขงโดยไวแล้วเสร็จมีการติดตั้งเพิ่มแถวบริเวณสะพานของที่อำเภอโขงเจียมครับ ครับ ทางลงแม่น้ำโขงตรงนั้นนะฮะ ช่วงนี้ทำงานหนักหน่อยนะครับ ให้กำลังใจนะครับท่าน ครับผม ขอบคุณมากจ้ะ ครับ ครับผม ขอบพระคุณครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับท่านครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ